สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติและความไว้วางใจจากครอบครัวของฝ่ายชายเป็นผู้ใหญ่มาสู่ขอว่าที่เจ้าสาววันนี้เป็นวันมงคลดิฉันขอกล่าวภาพธรรมสู่ขอจากฝ่ายหญิงไม่ทราบว่าทางฝ่ายหญิงเห็นควรมีควรคะในนามของตัวแทนของทางฝ่ายหญิงนะคะก็มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะคะที่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะได้ยกขันหมากมาสู่ขอตามประเพณีในวันฤกษ์ดีมหามงคลนี้นะคะก็แสดงความยินดีกับท่านผู้ด้วยเช่นกันค่ะให้ขัดข้องปรบมือไม่ต้องแบบใช้กำลังอะไรรักทิพย์นะครับกำลังจะไปรับนะครับขอบคุณค่ะเราขอเพิ่มอีก7ภาษาแปลว่าฉันรักเธอภาษาจีนอ่านบอกว่าไอ้นี่ภาษาเกาหลีสลังเฮวันแต่งงานคือพี่อยากจะรู้ว่ามีคำมั่นสัญญาอะไรจะให้กับน้องสาวพี่ไหมพี่ขอ3อย่างข้อแรกนะครับก็จะรักทิพย์ตลอดไปนะครับแล้วก็อีกข้อสัญญาหนึ่งก็คือจะดูแลตลอดไปนะครับอย่างแรกก็ขอบคุณครอบครัวก่อนนะครับขอบคุณป้ามานะครับที่ช่วยลุยงานแต่งจนแบบมาถึงจุดนี้ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณญาติๆทุกคนที่เข้ามาช่วยงานนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพนะครับผมตอนที่คบกันใหม่ๆก็เราเคยไปเดินเล่นอยู่ที่สวนข้างๆเฮโปเลียมครับตอนนั้นก็ให้สัญญาเขาไว้ว่าจะดูแลเขาไปตลอดตอนนั้นคำสัญญานี้มาจะประมาณ14ปีที่แล้วครับก็ไม่คงไม่ได้พูดอะไรมากก็คิดว่าจะทำเหมือนเดิมที่สัญญาไว้ก็จะทำเหมือนเดิมแล้วก็มีที่มากขึ้นก็คือจะรักเขามากขึ้นแล้วก็จะดูแลเขามากขึ้นนะครับฝากว่าต่อไปนี้เราก็จะอยู่ข้างเธอตลอดไปนะเราก็จะคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆนะ Someday you might have a family Don't worry Take your time In the between and every part I'll be by your side I love you Cause you're a piece of my heart Whatever you doWherever you are No matter the time, the place, near or far ทางทิพย์ก็ขอขอบคุณทางคุณแม่แล้วก็ญาติทางฝั่งทิพย์ทุกคนนะคะแล้วก็ญาติทางฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งนิกทุกคนนะคะที่มาร่วมงานด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ที่ทำงานแล้วก็ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยที่มาแสดงความยินดีกับเราสองคนนะคะI'm not afraid to die.
าบ่าวรักหลงนะคะแล้วก็เชื่อฟังทุกอย่างเลยค่ะ